โอเคทุกคน Insta 360 S Pro 2 อยู่ในมือผมแล้วครับ 3, 2, 1 Talk to meก่อนจะไปใช้งานนะครับเรามาทำความรู้จักสเปคของตัว Insta 360 S Pro 2 ไปพร้อมๆกันก่อนนะครับตัวของกล่องนะครับตรงนี้ก็จะมาแบบสีดำขรึมเลยนะครับแล้วก็สิ่งที่น่าสนใจในตัวของ S Pro 2 ตัวนี้เนี่ยก็คือตรงหน้ากล่องเขาจะมีระบุไว้นะครับอย่างผมเนี่ยก็คือเขาระบุไปว่าเป็นตัวของ Dual Battery Bundle ทุกคนหมายความว่าในกล่องเนี่ยเขามีตัวแบตเตอรี่มาให้2ก้อนซึ่งตัวของชุดDual Battery Bundle เนี่ยราคาอยู่ที่ 14,900 ครับส่วนถ้าเป็นตัวของที่เป็นแบตเตอรี่เดี่ยวอยู่ที่ 14,500 โหพอเห็นราคาแล้วผมว่าซื้อตัวของที่เป็น Dual Battery Bundle เนี่ยอันนี้คุ้มกว่าครับตรงนั้นแล้วก็รอบๆกล่องที่น่าสนใจนะครับจากที่ผมดูเนี่ยก็จะมีตัวของที่เขียนไว้ว่าเป็นมีตัวของ New Vinguard for Clearer Audio อันนี้น่าสนใจมากเรื่องของเสียงไมค์น่าจะทำได้ดีขึ้นด้วยนะครับแล้วก็เรื่องของชิปประมวลผลครับตัวของ S Pro 2 ปีเนี้ยเขาทำเป็นตัวของ Dual Chip ครับหมายความว่าเขาทำตัวของ Dual Chip เนี่ย2ตัวอยู่ในกล้องครับปีที่แล้วเนี่ยมีตัวของชิป AI ตัวเดียวปีเนี้ยเขาแยกกันเลยครับมีตัวของหน่วยประมวลผล AI 5 นาโนเมตรแล้วก็มีตัวหน่วยประมวลผลเกี่ยวกับเรื่องภาพนะครับตัวของ Pro Image Chip เนี่ยเพิ่มเข้ามาอีกตัวหนึ่งนะครับทีนี้เรามาดูในกล่องไปพร้อมๆกันนะครับเดี๋ยวผมเปิดกล่องกันนะครับตรงนี้สิ่งที่น่าสนใจแล้วก็สะดุดตามากก็คือตัวของดีไซน์โอเคอาจจะแบบใกล้เคียงกับของเดิมถ้าผมเอาตัวของรุ่นที่1มาเปรียบเทียบเนี่ยจะเห็นได้ว่ามันใกล้เคียงกันครับแต่สิ่งที่ดูแตกต่างกันเนี่ยก็คือตัวของหน้าเลนที่เขาจะมีความที่แบบทำเป็นเหมือนแปดเหลี่ยมแล้วก็ตัวของ S Pro 2 นะครับตรงบริเวณหน้าเลนเนี่ยเขาสามารถถอดได้แล้วนะทุกคนเป็นสิ่งที่คนที่ใช้ Action Cam เนี่ยอยากให้มีมากๆครับเพราะว่าเวลาที่เราใช้งานไปนานๆเนี่ยตัวของหน้าเลนยังไงซะเดี๋ยวมันจะเกิดริ้วรอยมันเวลาเราใส่กระเป๋าอะไรแบบเนี้ยพอมันทำแบบนี้ได้เนี่ยเท่ากับว่าอนาคตเวลาที่มันเกิดริ้วรอยอะไรเยอะตรงหน้าเลนเนี่ยเราก็ถอดเปลี่ยนได้ครับซึ่งการถอดเปลี่ยนก็ไม่ยากอะไรหมุนทวนเข็มนาฬิกาคือเพื่อถอดแล้วก็จังหวะใส่ก็คือหมุนตามเข็มนาฬิกาแล้วก็เช็คตัวขอบให้สนิทดีเรียบร้อยเท่านี้ก็คือสามารถที่จะถอดเปลี่ยนแล้วก็ใส่อันใหม่เข้าไปได้เลยครับแล้วก็ตรงด้านข้างใต้ของตัวเลนส์นะครับตรงเนี้ยเขาจะมีตัวที่เขาโฆษณานี่แหละก็คือตัวของที่ชื่อว่าตัวของ Vinguard สำหรับตัวของการใช้เรื่องของเสียงไมค์เนี่ยได้ชัดขึ้นตรงเนี้ยมันจะแบบโหเห็นแบบสะดุดตามากนะครับตรงนี้แล้วก็จอด้านหลังนะครับตรงนี้ก็จะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นกว่าตัวของรุ่น1เล็กน้อยนะครับรุ่น1เนี่ยหน้าจอ 2.4 นิ้วครับส่วนตัวของ S Pro 2 หน้าจอ 2.5 นิ้วพร้อมการปรับปรุงในเรื่องของรายละเอียดในเรื่องของจอเนี่ยทำได้ดีขึ้นด้วยนะครับสิ่งที่น่าสนใจก็คือในกล่องเนี่ยตอนนี้ผมเห็นแล้วก็คือตัวแบตเตอรี่อีกก้อนหนึ่งนี่ครับตัวแบตเตอรี่ปรับปรุงใหม่ด้วยก็คือของเดิมเนี่ยในตัวของ S Pro 1 ที่มากับตัวกล้องเนี่ยเขาจะเป็นตัวของแบตเตอรี่ 1,650 มิลลิแอมป์ของใหม่นะครับตรงเนี้ยที่มากับตัวของ S Pro 2 เนี่ยจะเป็นตัวของแบตเตอรี่ 1,800 มิลลิแอมป์ถ้าเป็นตัวของชุด Bundle แบตเตอรี่ก็คือจะมีแบตเตอรี่2ก้อนแบบนี้นะครับทีนี้เรามาดูกันต่อครับว่าในกล่องเขามีอะไรเพิ่มเติมกันบ้างนะครับโอเคในนี้เขาจะมีตัวของที่เป็น Standard Mouse นะครับตรงนี้ก็จะเป็นตัวของแม่เหล็กนะครับเวลาที่เราใช้งานเนี่ยก็คือแปะเข้าไปแบบนี้ครับตรงนี้ปึ๊บตรงเนี้ยเหมือนเดิมครับเหมือนกับที่ผมเคยรีวิวตัวของ S Pro 1 เวลาที่ใส่ตัวของที่เป็น Standard Mouse ตรงนี้เนี่ยให้ฟังเสียงนิดนึงว่ามันกึกเข้าไปทั้ง2ข้างหรือยังนะครับตรงนี้พอเราแปะเข้าไปเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ครับปุ๊บมันเข้าไปข้างแล้วแล้วก็ให้เราดันไปเนี่ยอีกข้างนึงมันเข้าแล้วแต่คือให้เราดันไปสุดให้มันดังกึกครับเนี่ยประมาณนี้ครับแล้วก็อีกอันนึงนะครับที่มีในกล่องอันนี้โอ้โหอันนี้เป็นไฮไลท์สำคัญอีกอันนึงก็คือตัวของที่เป็นตัวไมค์การ์ดตรงนี้นะครับก็จะสามารถสลับเปลี่ยนกับตรงตัวของวินการ์ดที่ช่วยกรองเรื่องของให้ทำให้เรื่องของเสียงตัวของไมค์เนี่ยมันดีขึ้นได้นะครับจากที่ผมดูก็คือเวลาที่จะถอดเปลี่ยนเนี่ยก็คือเราต้องสไลด์ออกนะครับก็คือแบบดันออกมันจะเป็นเหมือนเขี้ยวสลักนิดนึงตรงเนี้ยปุ๊บถอดออกแล้วครับก็คือตัวของวินการ์ดอันเนี้ยด้านหลังของเขาเนี่ยมันจะเป็นตัวของฟองน้ำทุกคนพอมีตัวของฟองน้ำมันก็จะช่วยกรองเสียงต่างๆเนี่ยออกไปได้พอสมควรแล้วก็ทำให้เสียงพูดชัดขึ้นนะครับ
แต่ถ้าจะลงน้ำครับตัวของที่เป็นวินการ์ดอันเนี้ยด้วยความมันมีฟองน้ำเนี่ยจริงๆมันสามารถโดนน้ำได้แหละทุกคนแต่คือตามข้อแนะนำก็คือมันไม่ควรจะเอาไปลงน้ำไปเล่นน้ำนะครับตรงนั้นเพราะว่าเวลาที่ขึ้นจากน้ำมาฟองน้ำข้างหลังมันอุ้มน้ำแล้วเราพูดเข้าไปที่กล้องเนี่ยยังไงซะเสียงเราเนี่ยมันก็ไม่ดีแน่นอนถ้าเราจะไปเที่ยวแล้วเรารู้ว่าเราจะต้องแบบไปลงน้ำไปดำน้ำอะไรแบบเนี้ยให้ใช้ตัวที่เป็นไมค์การ์ดธรรมดาครับตรงนี้ให้ใส่เข้าไปครับตรงเนี้ยพอใส่เข้าไปก็คือใช้กล้องแล้วก็สามารถไปเล่นน้ำลงน้ำอะไรได้เลยสิ่งที่ปรับปรุงดีขึ้นในตัวของ S Pro 2 เมื่อเทียบกับตัวของ S Pro 1 นะครับก็คือเริ่มตั้งแต่ตัวของการถ่ายวิดีโอ 8K เลยครับถ้าเป็นตัวของรุ่นที่1เนี่ยเวลาที่เราขยับมาที่ตัวของการถ่ายวิดีโอ 8K เนี่ยมันจะมีแค่ตัวเลือกเดียวก็คือตัวของ 8K 24 เฟรมคือพอมาตัวใหม่เนี่ยตัวของ S Pro 2 จะมีตัวเลือกนะครับก็คือเป็น 8K 24 25อันนี้มีแล้วก็ไปถึงระดับ30เฟรม per sec นะครับตรงนั้นแล้วก็การถ่ายวิดีโอ 4K ในตัวของ S Pro 2 นะครับจะสามารถถ่ายได้ถึงระดับ 4K 120เฟรมครับแล้วก็ไฮไลท์สำคัญของเขาเนี่ยก็คือเวลาที่เราเลือกนะครับว่าจะให้ถ่ายที่มันเก็บแสงแบบ HDR เนี่ยจะสามารถเลือกได้ถึงตัวของ 4K 60เฟรมครับตัวเดิมเนี่ยจะเลือกได้ถึงระดับที่ 4K 30ตัวนี้ก็คืออัปเกรดขึ้นมาเป็นตัวของ 4K 60 HDR นะครับถัดมาในด้านสเปคที่น่าสนใจของตัว S Pro 2 นะครับก็คือเรื่องของตัวช่วยเวลาที่เราถ่ายตอนกลางคืนครับทั้งเรื่องของภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอครับในตัวของ S Pro 1 ที่ออกในปีที่แล้วเนี่ยเขาเป็นผู้นำในเรื่องของตัวโหมดช่วยการถ่ายกลางคืนตัวของ S Pro 2 ในปีนี้ก็น่าสนใจที่ตัวของโหมดการถ่ายกลางคืนเนี่ยที่ชื่อว่าตัวของ Pure Shot หรือตัวของการถ่ายวิดีโอก็คือตัวของ Pure Video เนี่ยเขาจะสามารถเลือกได้ถึงตัวของระดับ 4K 60เฟรมครับในเรื่องของสเปคของตัว S Pro 2 นะครับเอาจริงเนี่ยนอกเหนือจากที่ผมพูดไปเนี่ยมันมีรายละเอียดเยอะมากเดี๋ยวผมขึ้นให้เป็นบูลเลตไว้ให้ครับแล้วเดี๋ยวเราไปลองตัวกล้องพร้อมๆกันครับโอเคทุกคนถ่ายเปิดตัวของ S Pro 2 เสร็จเรียบร้อยแล้วนะตอนนี้ก็เดี๋ยวเก็บของก่อนแล้วก็เดี๋ยวออกไปลองข้างนอกพร้อมๆกันตอนนี้โหคันมือมากเมื่อกี้ที่ลองไปที่พูดไปนะครับตรงนี้ก็อยากลองในที่มืดอันนี้เข้ามาในห้องนั่งทำงานของผมอันนี้เดี๋ยวลองปิดประตูก่อนปิดประตูปุ๊บลองดูครับสว่างได้อยู่เนาะนะม่านปิดอยู่นะมีแสงมานิดเดียวอันนี้ด้วยความตอนกลางวันเดี๋ยวไปหาห้องอีกห้องอื่นว่ามันเป็นยังไงมันจะได้ไหมแบบเรื่องความสว่างนี่ลองให้ดูสดๆเลยนี่เข้ามาในห้องน้ำเลยเนี่ยมีแสงจากด้านนี้ด้านเดียวเฮ้ยผมเห็นในจอแล้วก็โอเคนะเข้ามาลึกหน่อยปุ๊บมีฉากนี้เฮ้ยโอเคนะเดี๋ยวไปลองกล้องกันครับเดี๋ยวล้างหน้าก่อนไหนๆอยู่ด้วยกันแล้วอยู่ด้วยกันไปก่อนนะทุกคน 3, 2, 1, talk to me. Okay. โอเคทุกคนตอนนี้อยู่ที่สระว่ายน้ำวาร์ปมาที่สระว่ายน้ำตอนนี้ผมอยู่ที่พัทยาครับลองดูครับเรื่องสีสันที่ได้จากตัวของ S Pro 2 นะครับแล้วก็เรื่องของเสียงด้วยเวลาที่เรามาว่ายน้ำหรือดำน้ำถ้าเราจะเอาตัวกล้องลงใต้น้ำเนี่ยก็คือให้เปลี่ยนตัวของ Mic Cap ด้านหน้าเป็นที่มันไม่มีตัวของฟองน้ำด้านหลังเนาะอันนั้นก็ลองดูเรื่องเสียงครับเวลาที่ใช้ตัวของ Mic Cap ธรรมดาดูว่ามันเป็นยังไงแต่ตอนนี้เนี่ยสิ่งที่ผมเห็นในจอทุกคนโอ้โหแจ่มมากสีท้องฟ้านี่ฟ้ามากลองดูครับประสิทธิภาพที่ได้จากตัวของ Insta 360 S Pro 2 เวลาที่เราพามาเที่ยวแบบนี้ครับตัวของ S Pro 2 เนี่ยเวลาที่เราเอามาเล่นน้ำแบบเนี้ยผมก็ไม่ได้ใส่ตัวของแบบที่เป็นตัว dive case นะทุกคนอันนี้คือกล้องเปล่าซึ่งตัวของกล้องเปล่าเนี่ยมันสามารถอยู่ในน้ำได้แบบที่ความลึกที่ระดับไม่เกิน12เมตรนะครับตรงนี้ถือว่าเป็นข้อดีที่ตัวกล้องมันก็สามารถทำได้มากขึ้นนะครับโอเคทุกคนตอนนี้ผมสลับมาใช้ตัวของ 8K 25 เฟรมให้ดูนะครับว่าภาพออกมาเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับจริงๆเนี่ยเอาจริงตัวของ 8K เนี่ยในตัวตั้งแต่ตัวของ S Pro 1 แล้วผมว่ามันเป็นส่วนเสริมที่ทำให้ตัวกล้องมันน่าสนใจขึ้นโอเคว่ามันมีตัวถ่าย 8K แต่คือถ้าเราจะถ่ายจริงจังทุกคนผมว่าเราอยู่กันที่ตัวของ 4K โอเคเพียงแต่ว่าตัวของ 8K มันก็จะเป็นจังหวะที่แบบเฮ้ยเราถ่ายเผื่อว่าจะเอาไปครอปอะไรแบบเนี้ยตรงเนี้ยลองดูครับว่าเรามีแบบไอเดียไหมว่าแบบอยากเอาตัวของ 8K เนี่ยไปทำอะไรต่อนะครับซึ่งตอนนี้ผมลองแพนให้ดูครับเวลาถ่าย 8K โอเคทุกคนอันนี้ผมบอกมาถ่ายให้ดูนะครับในสถานการณ์จริงที่อยู่ริมทะเลแบบนี้ครับตัวของ S Pro 2 ครับกับตัวของการถ่ายตอนนี้ผมตั้งค่าถ้าผมจะไม่ผิดผมตั้งค่าเป็นตัวของ
4K 50 นะครับซึ่งมันได้สีเรื่อง HDR ด้วยนะซึ่งตอนเนี้ยสีที่ทุกคนเห็นเนี่ยคือตัวของ Standard ของตัวกล้องนะครับลองดูประสิทธิภาพครับว่าเวลาที่เราออกมาใช้งานแบบเนี้ยแล้วเดินแบบแสงดีๆแบบเนี้ยครับแล้วเราได้เนี่ย 4K 50 60 ที่เป็น HDR ด้วยเนี่ยเพื่อเอาไปทำสโลว์ได้ด้วยเนี่ยลองดูประสิทธิภาพครับว่ามันทำได้ดีแค่ไหนนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยนอกจากเรื่องภาพผมอยากให้ทุกคนสังเกตไปพร้อมๆกันแต่เดี๋ยวเราค่อยไปพูดในภาพรวมทีหนึ่งของเรื่องเสียงไมโครโฟนด้วยซึ่งตอนนี้ลองสังเกตเรื่องเสียงไปด้วยพร้อมๆกันนะครับว่าประสิทธิภาพของไมโครโฟนในตัวของ S Pro 2เนี่ยเป็นยังไงนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยน่าจะได้ยินเสียงน้ำทะเลอยู่บ้างนะเพราะว่าน้ำทะเลแบบอยู่ใกล้ผมมากเนี่ยอยู่ตรงนี้เลยเนี่ยคลื่นซัดตุ้มเลยเนี่ยลองดูครับประสิทธิภาพเวลาที่เราเอาตัวกล้องออกมาใช้งานลักษณะนี้นะครับในสถานการณ์จริงเปียกในสถานการณ์จริงที่แบบเราพกกล้องออกมาแล้วเราแบบเฮ้ยเอามาลุยเลยแบบเนี้ยใช้ได้ทั้งเนี่ยอยู่บนบกแล้วก็เมื่อเช้าที่ถ่ายในน้ำให้ดูประสิทธิภาพเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับความสามารถอีกอย่างหนึ่งตอนที่เราถ่าย 4K เนี่ยก็คือเราสามารถแตะที่หน้าจอ2 ครั้งเพื่อทำซูม 2x Clarity Zoom ได้ด้วยนะครับตรงนี้ก็เป็นอีกความสามารถหนึ่งที่มีอยู่ในตัวของ Insta360 S Pro 2 ครับในเรื่องของความกว้างของเลนส์ของ S Pro 2 นะครับผมนำมาให้ดูทั้งหมดเลยเนี่ยลองเลือกกันดูครับว่าเราชอบแบบไหนนะครับตัวที่มันกว้างสุดเนี่ยจะชื่อว่าตัวของ Action View ที่ความกว้างของเขาเนี่ยอยู่ที่157 องศาครับเป็นอะไรที่กว้างมากโดยส่วนตัวนะครับผมจะชอบใช้ตัวของ Devolve กับตัวของ Mega สลับไปสลับมาเนี่ยบ่อยที่สุดถ้าอยากได้กว้างมากเนี่ยก็คือผมจะเลือกเป็นตัวของ Mega แล้วครับถ้าอยากได้ให้มันดูแคบเข้ามาหน่อยนึงผมก็จะใช้ตัวของ Devolve ครับแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยในตัวของมุมมองเลนส์อื่นๆที่ผมใช้อยู่เรื่อยๆนะครับก็จะเป็นตัวของการล็อกไม่ให้ตัวของภาพเนี่ยมันดูเอียงก็คือตัวของ Horizon Lock ทั้งตัวของ Horizon Lock 45 องศาแล้วก็ตัวของ Horizon Lock 360 องศาก็เป็นอีก2ตัวครับที่ผมใช้อยู่เรื่อยๆเลยครับตอนนี้ผมใช้ตัวของการถ่ายสีจืดตัวของหลอกในตัวของ S Pro 2 ดูนะครับว่ามันออกมาเป็นยังไงนะครับตัวกล้องมันมีความสามารถในการถ่ายสีจืดแล้วนะรุ่นนี้เรื่องการถ่ายสีจืดแบบบล็อกไฟล์จากตัวกล้อง Insta360 S Pro 2 นะครับจากที่ผมลองถ่ายให้ดูไปนะครับแล้วก็ผมเอามาทำ Color Grading เนี่ยก็ถือว่าอยู่ในขั้นที่เราสามารถเอามาปรับแต่งช่วงของแสงของสีตามที่เราต้องการได้เลยครับเพียงแต่ว่าตรงนี้ก็ต้องบอกข้อมูลกันไว้เพิ่มเติมนะครับจากที่ผมเช็คตัวของไฟล์นะครับว่าตัวของเนื้อสีของเขาเนี่ยจะเก็บช่วงของสีเฉดสีเนี่ยเป็นแบบ8 บิต 420 นะครับยังไม่ใช่การเก็บช่วงของสีเนี่ยที่เป็น10 บิต 420 นะครับตรงนี้ก็แจ้งกันไว้ให้ทราบครับโอเคทุกคนผมว่าเราเทสตัวของ S Pro 2 เนี่ยมาจนถึงจุดที่คนอาจจะสงสัยว่าถ้าเอาตัวของ S Pro 2 เนี่ยมาเทียบกับตัวของ DJI Action 5 Pro กับตัวของ GoPro 13 ล่ะภาพมันจะสูสีกันไหมมันจะเหมือนหรือมันจะแบบเฉดสีต่างๆเนี่ยมันจะแตกต่างกันไงตอนนี้ทุกคนคงได้เห็นกันแล้วนะครับว่าประสิทธิภาพของแต่ละกล้องเนี่ยเป็นยังไงในฉากเดียวกันถืออยู่บนคานที่วางกล้องเรียงกันเลยเนี่ยแบบนี้เนี่ยประสิทธิภาพลองดูครับซึ่งแต่ละกล้องเนี่ยผมตั้งค่าให้เป็นในระดับที่ใกล้เคียงกันมากที่สุดนะครับก็คือตัวของ GoPro 13 เนี่ยเขาก็จะมีโหมดตัวของการถ่ายที่เป็น HDR ด้วยนะครับผมก็จะตั้งตัวของ HDR HLG ในตัวของ GoPro แล้วก็ตั้งค่าในตัวของ GoPro 13 เนี่ยเป็นสีแบบ10 บิตนะครับส่วนตัวของ DJI Action 5 Pro ผมก็ตั้งค่าให้ตัวของ DJI เนี่ยเป็นตัวของสี10 บิตไปเลยนะครับตรงนั้นแล้วก็ตัวของ S Pro 2 เนี่ยผมก็ตั้งค่าให้เป็นตัวของ 4K 25 เฟรมเหมือนกับทุกๆกล้องนี่แหละแล้วก็ตั้งค่าเรื่องสีเป็น Standard ที่เป็นสีแบบ HDR ครับลองดูประสิทธิภาพครับว่าเวลาที่เราถ่ายแบบเนี้ยอยู่ริมทะเลแบบเนี้ยแต่ละกล้องมันทำประสิทธิภาพในการเก็บเฉดช่วงแสงช่วงสีเนี่ยออกมาได้ยังไงบ้างเดี๋ยวผมลองเดินให้ดูก่อนครับเนี่ยเป็นไงครับแต่ละกล้องทำเรื่องของเฉดแสงเฉดสีได้ดีแค่ไหนครับเมื่อกี้เราเทียบประสิทธิภาพในเรื่องของภาพไปเห็นกันแล้วนะครับอันนี้เรามาดูประสิทธิภาพของไมโครโฟนของกล้องแต่ละตัวกันว่าเป็นยังไงนะครับโดยทั้ง3กล้องตอนนี้เนี่ยผมตั้งค่าให้เหมือนกันมากที่สุดนะครับในระดับเริ่มต้นของทุกๆกล้องนะครับตัวของ DJI Action 5 Pro เนี่ยผมตั้งค่าตัวของ Wind Noise Reduction เป็นในระดับ Standard นะครับตัวของ S Pro 2 ตั้งค่าเป็นในระดับของ Wind Noise Reduction นะครับแล้วก็ตัวของ GoPro 13 ก็ตั้งค่าในเรื่องของ
ไมค์เรื่องเสียงเนี่ยก็เป็นในระดับมาตรฐานเหมือนกันลองดูประสิทธิภาพครับว่าแต่ละกล้องตอนเนี้ยเรื่องของเสียงที่ทุกคนได้ยินตอนเนี้ยชอบตัวไหนกันเนี่ยคอมเมนต์กันหน่อยนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยผมเองก็ยังไม่รู้นะซึ่งในแต่ละกล้องเนี่ยเขาก็จะมีเรื่องของระดับการตั้งค่าในตัวกล้องให้ตั้งค่าได้2ระดับตรงเนี้ยก็จะแต่อันนี้เป็นระดับเริ่มต้นก็ลองดูกันครับว่าเรื่องประสิทธิภาพเวลาที่ใช้เนี่ยในระดับเริ่มต้นของการตั้งค่าเกี่ยวกับเรื่องไมค์เนี่ยตอนเนี้ยทุกคนได้ยินแล้วเนี่ยชอบตัวไหนมากกว่ากันมาคอมเมนต์กันได้ครับโอเคทุกคนตอนนี้ผมเปลี่ยนเรื่องการตั้งค่าของไมโครโฟนในแต่ละกล้องเนี่ยเป็นในระดับสูงสุดแล้วนะครับตัวของ GoPro เนี่ยเขาจะมีตัวของการตั้งค่าเนี่ยให้เน้นเรื่องเสียงพูดก็คือตัวของชื่อเมนูว่า Voice ครับก็จะเน้นในเรื่องของเสียงพูดนะครับตามความเข้าใจของผมแล้วก็เท่าที่หาข้อมูลแล้วก็ตัวของ S Pro 2เนี่ยเรื่องของการรับเสียงตอนนี้ก็จะเป็นตัวที่ชื่อว่า Voice Enhancement ครับก็จะเน้นในเรื่องของเสียงพูดเช่นกันนะครับแล้วก็พยายามจะกรองเรื่องส่งเสียงอื่นออกไปนะครับตรงนี้ลองดูว่าประสิทธิภาพเป็นยังไงแล้วก็ถัดมาในตัวของ DJI Action 5 Pro เนี่ยเขาจะไม่มีตัวของเมนูที่แบบเน้นเรื่องเสียงพูดตัว voice อะไรแต่คือตัวของ Win Noise Reduction เนี่ยตอนนี้ผมตั้งค่าเป็นในระดับสูงสุดหรือตัวของ High นะครับลองดูประสิทธิภาพครับว่าตอนเนี้ยแต่ละกล้องเนี่ยเรื่องของเสียงไมค์เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับตอนนี้เนี่ยผมอยู่ห่างนะครับผมถืออยู่ห่างจากตัวกล้องเนี่ยประมาณแบบครึ่งแขนประมาณเนี่ย40-50 เซนครับลองดูประสิทธิภาพครับว่าแต่ละกล้องเนี่ยรับเสียงเป็นยังไงบ้างนะครับผมพยายามเอาหน้าเนี่ยเอาปากให้ตรงกับตัวกล้องทุกๆตัวอย่างแบบเฉลี่ยเท่ากันนะครับตรงนี้ลองดูครับแล้วเดี๋ยวผมจะยืดแขนออกไปที่70 เซนดูครับว่าประสิทธิภาพของแต่ละกล้องเนี่ยรับเสียงเป็นยังไงตอนนี้ยื่นไปที่ระดับ70 เซนนะครับตรงนี้ตัวของหน้าเลนเนี่ยอยู่ในระดับสายตาของผมนะครับตรงนี้เนี่ยลองดูประสิทธิภาพครับว่าระยะเนี่ยประมาณ70 เซนรวมตัวของไม้ที่ผมถืออยู่ด้วยเนี่ยอาจจะประมาณ75-80 เซนเนี่ยลองดูครับว่าประสิทธิภาพตอนนี้เรื่องของไมค์เนี่ยแต่ละกล้องเนี่ยรับเสียงเป็นยังไงบ้างนะครับโอเคทุกคนตอนนี้มาลองเรื่องการถ่ายกลางคืนของตัว S Pro 2 ที่เยาวราชนะครับตอนนี้ลองดูภาพของ S Pro 2 ดูครับว่าเป็นยังไงครับรวมถึงเรื่องเสียงด้วยตอนนี้ผมใช้ตัวไมโครโฟนของตัว Insta30 S Pro 2 ในตัวกล้องนะไม่ได้ต่ออะไรใดๆนะครับเรื่องภาพตอนนี้ผมจะแบ่งเป็น2ส่วนนะครับตอนนี้ที่ทุกคนเห็นกันเนี่ยก็คือตัวของภาพที่เป็นวิดีโอปกติ 4K 25 เฟรมแล้วก็เรื่องของ HDR เนี่ยผมปิดไว้นะครับเพราะว่าเวลาที่เราพูดถึง HDR กับการถ่ายกลางคืนมันจะไม่ถูกกันเพราะว่า HDR มันต้องการช่วงแสงที่กว้างนะครับไม่ว่ากล้องไหนก็ตามเนี่ยการใช้ HDR ในตอนกลางคืนก็คือไม่แนะนำนะครับตรงนี้ทำไมผมถึงไม่เลือกเป็นตัวของ Pure Shot ตั้งแต่ต้นตรงเนี้ยเพราะผมมองว่าเวลาที่เราในสถานการณ์จริงเวลาจะสลับไปสลับมาบางจังหวะเราก็บางทีเราก็ไม่ได้สลับหรือบางทีเราก็ลืมสลับอะไรแบบเนี้ยอยากให้ดูก่อนว่าต่อให้เราไม่ได้สลับไปที่ตัวของ Pure Shot ในการถ่ายกลางคืนนะครับตรงเนี้ยภาพมันก็ยังโอเคอยู่นะตอนนี้ผมดูในจอเนี่ยโอ้โหภาพโคตรสว่างเลยทุกคนเดี๋ยวสลับโหมดไปใช้ตัวของ Pure Shot ผมเองก็อยากรู้เหมือนกันว่าเวลาที่เราใช้ตัวของ Pure Shot เนี่ยภาพมันจะออกมาสว่างอีกแค่ไหนโอเคทุกคนตอนนี้ผมเปลี่ยนมาเป็นตัวของ Pure Shot นะครับแต่ทุกคนยังไม่เห็นภาพนะตอนนี้ผมเอามือบังไว้เดี๋ยวผมจะเปิดมือให้ดูแล้วดูความสว่างครับเวลาที่เราใช้ Pure Shot ในการถ่ายครับเนี่ยเฮ้ยมันสว่างแบบสว่างเลยอะสว่างแบบเหมือนไม่ใช่กล้อง Action Cam ทุกคนที่ผมเห็นอยู่ในจอตอนเนี้ยผมตื่นตาตื่นใจมากนะครับซึ่งเวลาที่เราใช้ Pure Shot นะครับมันก็จะช่วยเร่งเรื่องแสงแล้วก็ผมเข้าใจว่ามันก็จะใช้ตัวของชิปประมวลผลเรื่อง AI เรื่องของตัวที่เป็นเกี่ยวกับ Image Processing มันช่วยขจัดเรื่อง noise ออกไปด้วยนะครับเวลาที่ใช้ตัวของ Pure Shot เนี่ยแล้วก็มาเดินเยาวราชแบบเนี้ยลองดูครับว่ามันมีความสั่นไหวมันมีเจิร์กมีแบบที่มันแบบทำให้ตัวของแสงเนี่ยมันผิดเพี้ยนไปด้วยหรือเปล่านะครับส่วนเรื่องเสียงไมโครโฟนเวลาที่เราถ่ายตัวของโหมด Pure Shot นะครับตรงนี้ตัวเครื่องจะบังคับให้เราเลือกเป็นตัวของ Win Noise Reduction อย่างเดียวนะครับจะไม่สามารถเลือกตัวของ Voice Enhancement ได้นะทุกคนความพิเศษของโหมด Pure Shot ในปีนี้นะครับไม่ใช่แค่เรื่องของการถ่ายวิดีโอแบบภาพสว่าง
แล้วก็ถ่ายได้แค่ 4K 30 เฟรมนะครับ แต่คือ Pure Shot ในตัวของ Insta 30S Pro 2 ปีนี้เนี่ย สามารถตั้งค่าได้ถึงระดับ 4K 60 เฟรมทุกคน นั่นหมายความว่าข้อจำกัดที่เราพูดถึงกันเนี่ย ว่าแบบเวลาที่เราใช้โหมดช่วยถ่ายกลางคืนเนี่ย แล้วมันแบบถ่ายไม่ถึง 50 หรือ 60 เฟรมอะไรพวกเนี้ย มันหมดไปแล้วครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายเป็นอินเสิร์ตที่ใช้ตัวของ Pure Shot แล้วก็ใช้เป็น 4K 50 เฟรมให้ทุกคนได้ดูว่ามันออกมาเป็นยังไงครับ โอเคทุกคนตอนนี้คุณอยู่กับทั้ง 3 กล้องนะครับ ตัวของ S Pro 2 แล้วก็ตัวของ DJI Action 5 Pro แล้วก็ตัวของ GoPro 3 ครับเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูก่อนเป็นเซตอัพที่อลังมากมีแต่คนมองทั้งนั้นเลยครับเนี่ยผมถ่ายให้ดูก่อนเนี่ยโคตรอลังเลยลองดูครับตอนนี้ผมตั้งค่าเป็นตัวของทั้งหมดเนี่ยอยู่ในโหมดวิดีโอปกติอยู่นะครับก็คือตัวของ 4K 25 เฟรมนะครับการสั่นอะไรเปิดปกตินะครับลองดูครับว่าถ้าอยู่ในโหมดที่ถ่ายวิดีโอปกติแบบเนี้ยภาพออกมาเป็นยังไงนะครับทั้ง 3 ตัวเลยนะครับทั้งตัวของ GoPro Hero 13 Black นะครับตัวของ S Pro 2 นะครับ Insta 3% S Pro 2 แล้วก็ตัวของ DJI Action 5 Pro นะครับก็ลองดูประสิทธิภาพครับแล้วเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนเป็นตัวโหมดที่ช่วยเรื่องการถ่ายกลางคืนให้ดูว่าแต่ละตัวเนี่ยภาพที่มีตัวช่วยบูสต์ในเรื่องของถ่ายกลางคืนเนี่ยมันออกมาเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวไปดูกันครับทุกคนตอนนี้ผมมาตั้งค่าเป็นตัวของตัวช่วยโหมดถ่ายกลางคืนนะครับตัวของ S Pro 2 ก็คือโหมด Pure Shot ตัวของ DJI Action 5 Pro ก็คือตัวของโหมดที่ชื่อว่าตัว Super Night ตรงนี้นะครับแล้วก็ตัวของ GoPro มันไม่มีตัวช่วยการถ่ายกลางคืนก็จะเป็นโหมดธรรมดานะครับภาพมันก็จะมืดๆกว่าหน่อยแต่คือลองดูตัวหลักๆเนี่ยก็คือตัวของ DJI กับตัวของ S Pro 2 ลองดูกันครับว่าประสิทธิภาพเวลาถ่ายกลางคืนเวลาที่เราใช้ตัวของโหมดตัวช่วยในการถ่ายกลางคืนของทั้งคู่เนี่ยของ DJI กับตัวของ Insta 30S Pro 2 เนี่ยภาพมันออกมาเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวผมเดินไปเรื่อยๆให้ดูครับมีตรงไหนที่อาจจะต้องหลบคนก็อาจจะต้องหลบเพราะว่าตัวของไม้ที่ถือเนี่ยมันยาวมากทุกคนนี่แบบคนมองแล้วเขินเหมือนกันนะลองดูครับว่าประสิทธิภาพเนี่ยของทั้ง3กล้องเนี่ยเวลาที่เราเอาออกมาใช้จริงเนี่ยในสถานการณ์จริงที่เราอยากจะพกแค่ตัวของ Action Cam ตัวเดียวออกมาแบบเนี้ยแล้วแบบคาดหวังว่าเราไปถ่ายทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนด้วยเนี่ยประสิทธิภาพเนี่ยมันออกมาเป็นยังไงนะครับอันนี้ผมยื่นออกไปไกลนิดนึงนะครับตรงนี้เนี่ยลองดูภาพแบบทั่วๆได้ครับว่าประสิทธิภาพของทั้งหมดเนี่ยเวลาถ่ายแบบเนี้ยมันเป็นยังไงบ้างลองดูครับว่าภาพเนี่ยเวลาที่ผมถ่ายแบบทั่วๆแบบเนี้ยครับประสิทธิภาพเนี่ยเวลาที่ใช้ตัวช่วยโหมดถ่ายกลางคืนแบบเนี้ยมันออกมาเป็นยังไงบ้างตอนนี้คงได้เห็นกันแล้วนะครับตอนนี้ผมมาอยู่ตรงบริเวณ MRT วัดมังกรนะครับแล้วก็ตั้งค่าตัวกล้องเนี่ยยังเป็นตัวช่วยของการถ่ายกลางคืนอยู่นะครับในตัวของ DJI เป็นชื่อโหมดว่าตัวของ Super Night ตัวของ S Pro 2 เป็นตัวของ Pure Shot ส่วนตัวของ GoPro เนี่ยมันไม่มีตัวช่วยถ่ายกลางคืนนะครับตรงนี้เนี่ยจริงๆถ้าดูจากภาพที่ผมเห็นตอนนี้ก็คือที่สูสีกันเลยเนี่ยก็คือตัวของ DJI กับตัวของ S Pro 2 นะครับตัวของ GoPro มืดสว่างสู้คนอื่นไม่ได้เลยครับลองดูประสิทธิภาพหลักๆก็คือตัวของ S Pro 2 กับตัวของ DJI Action 5 Pro ดูนะครับว่าประสิทธิภาพเนี่ยตอนนี้จริงๆถ้าดูจากในจอเนี่ยมันดูสว่างนะแต่คือในสภาพแสงจริงทุกคนมันค่อนข้างมืดมันจะมีแค่แสงจากตัวของไฟริมทางนิดเดียวแล้วเนี่ยผมเดินมาในมุมที่มืดมากขึ้นลองดูเขาว่าประสิทธิภาพเนี่ยเวลาที่อยู่ในสภาพแสงประมาณเนี้ยกล้องแต่ละตัวเนี่ยทำผลงานตอนถ่ายวิดีโอในตอนกลางคืนเนี่ยได้ดีแค่ไหนนะครับตอนนี้เนี่ยตอนนี้มีรถผ่านไปผ่านมาจะมีแสงแวบไปแวบมาครับแต่ลองดูครับว่าเวลาที่เราอยู่ในตัวของที่มันมืดมากประมาณเนี้ยครับประสิทธิภาพของการถ่ายเนี่ยเป็นไงโอ้ยผมเพิ่งเห็นภาพของ GoPro ในจอด้านหน้ามันสว่างสู้คนอื่นไม่ได้จริง GoPro
อันนี้ผมยืดนะครับสุดแขนเลยประมาณ70มีตัวของด้ามจับของผมอีกอันหนึ่งก็อาจจะประมาณสัก80 เซน75-80 เซนครับลองดูครับเดี๋ยวผมลองหมุนรอบๆดูไปแบบช้าๆครับลองดูประสิทธิภาพนะครับในเรื่องของการถ่ายวิดีโอตอนกลางคืนครับว่ากล้องแต่ละตัวเนี่ยสามารถทำประสิทธิภาพได้ดีแค่ไหนตอนนี้คงเห็นกันแล้วนะครับไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งในตัวของ S Pro 2 นะครับก็คือเขาจะมีตัวของ Color Profile ให้เราเลือกใช้เนี่ยเป็นโทนสีแบบ Leica ด้วยก็คือตัวของ Leica Natural แล้วก็ตัวของ Leica Vivid ครับเวลาที่เราเลือกใช้ก็จะมีคำอธิบายนะครับแต่คือผมสรุปโดยรวมเนี่ยเวลาที่เราเลือกตัวของโทนสีแบบ Leica เนี่ย Contrast มันจะดูแบบจัดขึ้นนิดนึงแล้วก็สีเนี่ยมันจะดูแบบวอร์มๆขึ้นนิดนึงตรงนั้นนะครับทุกภาพที่เห็นอยู่ตรงเนี้ยผมเลือกมาจากที่แบบผมถ่ายด้วยตัวของไม่ Leica Vivid ก็ตัวของ Leica Naturalทั้งหมดเลยครับตรงนั้นซึ่งรูปนิ่งที่ออกมาจากการใช้ตัวของ S Pro 2 นะครับก็คือถ่ายได้ทั้งแบบที่แบบfull sensor เลยก็คือตัวของ50ล้านพิกเซลแล้วก็ถ้าจะเลือกใช้ที่เป็นถ่ายในลักษณะที่เก็บช่วงแสงแบบ HDR ด้วยเนี่ยก็จะเหลือที่ประมาณ12ล้านพิกเซลนะครับตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่แล้วแต่เราเลยครับว่าเราอยากถ่ายให้มันแบบได้เต็มแบบที่แบบ50ล้านพิกเซลเลยไหมหรือจะถ่ายแค่เก็บรายละเอียดแบบนิดหน่อยที่แบบ9ล้านพิกเซลถ้าถ่ายแบบ16:9หรือจะถ่ายที่เป็นตัวของ4:3ก็คือแบบ12ล้านพิกเซลอะไรแบบนั้นเนี่ยก็สามารถทำได้นะครับจากที่ผมได้ใช้งานตัวของ Insta360 S Pro 2 นะครับต้องบอกว่าผมทึ่งกับความสามารถของกล้องตัวนี้หลายอย่างมากครับโดยเฉพาะในเรื่องของภาพทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนยิ่งในส่วนของกลางคืนนะครับตรงนี้อย่างที่เห็นกันว่าภาพมันสว่างมากจนตอนที่ผมเห็นตอนแรกตอนผมเอาไปถ่ายที่เยาวราชผมแบบAmazing มากแล้วยังคิดอยู่เลยว่านี่มันไม่ใช่กล้อง Action Cam ที่เราคุ้นเคยละมัน Beyond ที่แบบมันแบบได้ภาพตอนคืนที่มันดีมากๆนะครับแล้วก็ในเรื่องของตัวไมโครโฟนในตัวกล้องตลอดเวลาที่ผมใช้กล้องตัวนี้นะครับจังหวะที่หยิบตัวของ S Pro 2 มาใช้งานเนี่ยผมไม่ได้ต่อตัวของไมโครโฟนใดๆเลยครับเป็นตัวของเสียงไมโครโฟนที่มาจากตัวกล้องอย่างเดียวเลยครับตัวของวินการ์ดอันเนี้ยยอมรับเลยว่าเขาคิดมาดีแล้วก็ช่วยจริงๆครับว่าทำให้เราเวลาที่ใช้กล้องเนี่ยแล้วเราจะวล็อกหรืออะไรแบบเนี้ยมันส่งผลทำให้เรื่องเสียงเนี่ยเรามั่นใจว่าตัวกล้องเนี่ยมันรับเสียงเราได้ดีจริงๆตรงนั้นส่วนอื่นๆที่ผมชอบในตัวกล้องตัวนี้นะครับก็อย่างเช่นเรื่องของมุมมองของเลนส์ที่กว้างถึง157แล้วก็อย่างที่บอกเนี่ยว่าจังหวะที่ใช้จริงๆเนี่ยผมมักจะใช้ตัวของมุมมองเลนส์เนี่ยตัวของ Mega View ที่มันจะได้กว้างมากแต่คือความโค้งเนี่ยมันจะน้อยนะครับอันเนี้ยก็เป็นสิ่งที่ผมใช้บ่อยนะครับแล้วก็มีฟีเจอร์อีกหลายอย่างมากครับที่กล้องตัวนี้เตรียมมาให้เราได้ใช้นะครับอย่างเช่นตัวของ Time Code Sync ตัวกล้อง S Pro 2 ก็มีแล้วนะครับแล้วก็เรื่องของฟีเจอร์ Battery Endurance อันนี้ก็น่าสนใจครับเวลาที่เราใช้ตัวของ Battery Endurance เนี่ยมันจะช่วยทำให้เราถ่ายวิดีโอได้นานขึ้นเพียงแต่ว่ามันก็จะจำกัดว่าคุณถ่ายได้ลิมิตนะที่ตัวของ 4K ไม่เกิน30อะไรแบบนี้อันนี้ก็เป็นฟีเจอร์ใหม่ครับที่เอามาใส่ในตัว S Pro 2 ครับโดยรวมถือว่าเป็นกล้องที่น่าสนใจมากนะครับแล้วก็กับราคาที่ผมพูดถึงไปเนี่ยว่าตัวที่เป็นแบตเตอรี่2ก้อนตัวแพ็คแบตเตอรี่2ก้อนเนี่ย 14,900 บาทถือเป็นราคาที่เร้าใจมากครับใครสนใจสามารถที่จะคลิกสั่งซื้อได้ที่ description เลยนะครับส่วนตอนนี้ผมขอลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปครับสวัสดีครับ